นะไม่ใช่ให้ผมมีอารมณ์เสียเป็นนายกต้องอดทนจะอดทนไปทำไมอ่ะอดทนไม่ให้ทุกคนขัดแย้งกันอยู่แบบนี้อ่ะผมไม่อดทนทำแทบตายทุกวันอยู่เนี่ยนะไม่ต้องมาบอกผมก็ทำให้อยู่แล้วแต่มาทำกับผมเหมือนกับคนอื่นทั่วไปไม่ใช่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นคิดทุกวันทำทุกนาทีทุกวินาทีอยู่นะยังไม่ช่วยเลยสวัสดีฉันชื่อเหนียวงอเป็นยังไงกันบ้างมันไม่มีคลิปนี้ก็ไม่ได้จะล้อเลียนอะไรกันมากมายนะครับก็ทำเพื่อความสนุกนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับก็ถ้าเกิดคุณอยากใช้แอปนี้ก็พิมพ์ครับ oove.com ครับจะไปเสิร์ชดูแล้วลองใช้ดูนะครับ